สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสเรื่องเล่าเขย่าวขวัญนี่เป็น EP ที่2แล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับ EP นี้มีชื่อว่าเจ้าที่เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้เลยครับแต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าเรื่องราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผมอยากที่จะพักหยุดเพื่อรองานนะครับมาประมาณสัก6เดือนหรือ7เดือนเห็นจะได้ที่ผมจะไปทำงานที่ใหม่อยู่บ้านว่างๆนะครับก็เลยคิดว่าออกมาช่วยงานที่ร้านของพ่อดีกว่าคือพ่อเขาได้เปิดร้านกล้องนะครับผมร้านนี้ก็รับทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนซ่อมนะครับแล้วก็สอนการถ่ายภาพอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับซึ่งมันเป็นพลาซ่าที่เขาแบ่งพื้นที่เล็กๆให้คนได้มาขายของกันนั้นมีขายของทุกอย่างซึ่งในจุดตรงนั้นทำให้ผมได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเฮียชัยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของใช้ทั่วๆไปที่เห็นพวกที่ขายแบบว่ามีนาฬิกาปลุกมีมีดมีไฟแช็กมีอะไรพวกนี้ที่มาจากเมืองจีนนะครับเฮียก็จะขายของอย่างเงี้ยร้านก็อยู่ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่นะที่ผมสนิทกับเฮียชัยเนี่ยเพราะว่าเฮียชัยแกชอบถ่ายรูปนะครับแกจะแวะเวียนมาที่ร้านเนี่ยประจำเลยแล้วก็บางทีก็ออกไปเรียนถ่ายรูปนะครับหรือก็บางทีก็ฝากฟิล์มไปล้างบ้างอะไรบ้างพวกนี้จึงทำให้เราทั้งสองคนค่อนข้างสนิทกันและเรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันนี้เฮียมาเปิดร้านสายมากๆเลยประมาณบ่าย2กว่าเกือบจะบ่าย3แล้วที่ผมรู้เนี่ยก็เพราะว่าทุกวันเฮียจะเดินผ่านหน้าร้านผมอะซึ่งวันนี้ก็เหมือนทุกวันแต่แค่แกมาสายแต่วันนี้ผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าตอนที่เฮียแกเดินผ่านนะสีหน้าแกไม่ค่อยดีเลยแค่โบกยกมือทักทายแล้วก็เดินเลยผ่านร้านผมไปเลยแต่อยู่ดีๆแกก็หยุดแล้วแกก็เดินถอยหลังกลับมาถามผมว่าวันนี้ว่างปะเดี๋ยวไปกินกาแฟกันผมก็บอกว่าได้เลยเฮียพร้อมเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นในวินาทีที่แกหันหลังกลับไปอยู่ดีๆผมก็ได้สัมผัสเห็นถึงภาพบางอย่างมันเป็นความรู้สึกอย่างเดียวกับที่ผมเคยรู้สึกอยู่ดีๆตัวผมก็เย็นขึ้นมาเย็นจนเสียวสันหลังขนลุกขึ้นมาผมตกอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งครั้งนี้ภาพที่ได้เห็นมันชัดเจนเพราะมีเพียงแค่2ภาพเท่านั้นภาพแรกผมเห็นเป็นภาพที่ว่าเฮียชัยกำลังเดินกลับไปที่ร้านของแกแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผิดสังเกตคือมีผู้หญิงแก่ผมสีดอกเหลาสั้นติดติ่งหูใส่เสื้อคอกระเช้าสีน้ำตาลนุ่งจูงกระเบนสีน้ำตาลไม่ใส่รองเท้าผิวหนังหยาบกร้านอย่างเห็นได้ชัดเดินหลังโง้งตามเฮียชัยไปใกล้ๆภาพที่2ก็จะคล้ายๆกับภาพแรกแต่ที่แปลกก็คือว่ายายคนนั้นหันมายิ้มเล็กๆที่มุมปากให้ผมดวงตาของเธอเป็นสีดำไม่มีตาขาวผมได้แต่คิดในใจว่าเฮียชัยงานเข้าแล้วก็จริงซะด้วยพอลงไปซื้อกาแฟเฮียก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าให้ลูกน้องเอาของไปขายที่ตลาดนัดที่เดิมเหมือนทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่าเมื่อเช้าระหว่างที่ลูกน้องขับรถเข้าไปในซอยไปที่จอดรถรถของการไฟฟ้าที่มาซ่อมหม้อแปลงถอยหลังออกมาพอดีจังหวะนั้นลูกน้องเฮียกำลังจะเลี้ยวเข้าชนกันอย่างจังหน้ารถพังยุบเข้าไปเลยหัวลูกน้องกระแทกกับพวงมาลัยแตกยาวตอนนี้สลบอยู่ที่โรงพยาบาลแต่มันไม่ได้แค่นั้นเมื่อเช้าหลังจากที่ลูกน้องออกไปแล้วแกก็ขับรถออกไปส่งลูกชายแกที่โรงเรียนทุกเช้าเหมือนเดิมพอขับรถออกมาปุ๊บเท่านั้นแหละครับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนเลนมาพุ่งชนหน้ารถแกอย่างจังลอยละลิ้วปลิวลมข้ามไปอีกฟากชนข้างซ้ายลอยข้ามฝากระโปรงมาด้านขวาสลบตอนนี้ผมเข้าใจนะหลังจากเฮียเจอ2เคสหนักๆตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเฮียแกก็เลยแบบไม่รู้จะไปไหนคิดว่ามาเปิดร้านหาเพื่อนคุยหรือว่ามาขายของดีกว่าจะได้ไม่เครียดพอเราได้ยินเรื่องราวจากแกแล้วเนี่ยผ
ผมก็เลยยิงคำถามตรงๆไปเลยถามแกแบบตรงๆไปเลยว่าช่วงเนี้ยเฮียเห็นอะไรแปลกๆหรือฝันเห็นอะไรบ้างไหมพอเฮียได้ยินคำถามที่ผมถามไปปุ๊บเฮียถึงกับอึ้งแล้วก็นิ่งไปสายตามองผมแปลกๆแล้วก็ถามผมว่าผมเห็นอะไรผมก็เลยบอกไปว่าผมเห็นอะไรภาพยายแก่คนนั้นที่หันมายิ้มที่มุมปากให้ผมยังติดตาไม่เคยลืมเลือนนะครับเฮียร้องเฮ้ยเสียงลั่นเลยแล้วก็นิ่งไปคู่หนึ่งจากนั้นเฮียก็เริ่มเล่าให้ผมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฮียบอกว่าเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนมีของล็อตใหญ่นะครับที่แกสั่งไว้จะมาส่งที่บ้านนะครับที่ต้องสั่งของเยอะเพราะว่าช่วงนี้ของที่มีอยู่นะมันเหลือน้อยแล้วก็แกกำลังจะเปิดให้เด็กๆเนี่ยออกไปขายตามตลาดนัดหลายๆที่เพราะว่าขายในห้างเนี่ยยอดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในคืนก่อนของมาส่งแกก็เลยต้องทำความสะอาดบ้านนะครับเพื่อจัดของอะไรให้เรียบร้อยคือบ้านแกเนี่ยเป็นตึกแถวนะครับ2 ห้องติดกันเลยแกใช้ชั้น1และชั้น2เนี่ยเป็นที่เก็บของรวมชั้นลอยด้วยส่วนครอบครัวแกเนี่ยอยู่ชั้น3บ้านเนี่ยทุบข้างล่าง2 ชั้นเนี่ยทะลุถึงกันเลยในระหว่างที่กำลังเก็บข้าวของต่างๆนะครับจัดเข้าที่กล่องไหนไม่ใช้หรือว่าของอะไรไม่ใช้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่ากำลังเก็บขยะอยู่นั่นน่ะลูกน้องแกคนหนึ่งร้องเฮ้ยขึ้นมาเสียงลั่นเลยกับอีกคนงานอีก3 คนก็รีบวิ่งเข้าไปดูบริเวณชั้น2ตกใจไปตามๆกันครับงูครับงูเหลือมตัวใหญ่มากใหญ่ประมาณ5 เมตรกว่าขนาดของมันกินหมาข้างทางได้สบายๆเฮียบอกว่าความหนาของมันขนาดเท่าหมอนข้างเลยและที่สำคัญคือมันไม่คิดหนีด้วยมันสู้มันหันหน้าเข้ามาสู้พุ่งฉกลูกน้องเฮียเกือบโดนงับไปแล้วเฮียเห็นก็เลยตกใจซึ่งส่วนมากงูประเภทนี้เนี่ยเห็นคนแล้วจะหนีไม่ค่อยหันหน้าเข้ามาพุ่งชนหรือว่าสู้หรือว่ามีความดุร้ายอะไรขนาดนี้เฮียชัยแกก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในบ้านไปเอาดาบซามูไรที่แกขายส่วนลูกน้องอีกคนนึงโทรเรียกมูลนิธิส่วนอีกคนนึงก็ไปลากเพื่อนออกมาพอตั้งหลักได้ก็คอยดูว่างูมันจะเลื้อยหนีไปทางไหนเฮียชัยวิ่งกลับมาพร้อมดาบซึ่งงูยังคงฉกและขู่อยู่เป็นระยะแต่พองูมันหันมาเห็นหน้าเฮียชัยเท่านั้นแหละเฮียบอกว่ามันพุ่งตรงเข้ามาแบบสุดตัวเลยเฮียบอกว่าตอนนั้นตกใจแต่ยังคงมีสติอยู่ฟันลงไปที่งูอย่างแรงทีเดียวซึ่งไปฟันโดนตรงหัวงูหลุดออกจากล่างปลิวไปคนละทางเลือดสาดกระเด็นไปทั่วเพราะตัวของมันยังดิ้นสะบัดไปมาอยู่เลยในจังหวะนั้นรถของมูลนิธิก็มาถึงไปเก็บซากงูทั้ง2 ส่วนลงมาเฮียแกบอกว่าตอนนั้นกลัวสุดขีดเดินลงมาพักหน้าบ้านสักพักหนึ่งมูลนิธิก็แบกซากงูลงมาเพื่อมาวัดความยาวกันต้องใช้คนตั้ง5 คนกว่าจะขนงูลงมาได้คำถามงูมันเข้าไปอยู่ในบ้านเฮียได้ยังไงและมันเข้าไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เฮียใช้ได้แต่สายหน้าและหลังจากนั้นมันน่ากลัวมากกว่านั้นขึ้นอีกแกบอกว่าคืนนั้นเลยเฮียบอกว่าคืนนั้นเลยนอนแล้วก็ฝันว่าในฝันเฮียเพิ่งกลับบ้านเดินขึ้นไปชั้นบนจะเจอโต๊ะกินข้าวก่อนถึงชั้นบนเฮียแกได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆพอแกเดินขึ้นถึงชั้นบนก็เห็นหญิงแก่รูปร่างเหมือนอย่างที่ผมบอกเลยนั่งมองตรงทางเดินที่เฮียกำลังเดินมาและจ้องมองไปที่แกและพูดว่าทำกูทำไมจากนั้นก็ใช้มือกระชากหัวหลุดคามือแล้วเหวี่ยงมาหาแกบอกว่าสะดุ้งตื่นร้องเสียงดังลั่นบ้านเลยทุกคนในบ้านตื่นเปิดไฟลูกน้องขนาดลูกน้องแกอยู่ข้างล่างแกได้ยินเสียงแกร้องเลยด้วยความตกใจแต่มันไม่ได้มาแค่ในความฝันนะครับตอนเช้าลูกน้องแกก็มาเปิดร้านหน้าบ้านเป็นตึกแถวก็จะเป็นประตูม้วนใช่ไหมครับตอนยกประตูม้วนขึ้นจังหวะแรกเห็นมีเท้าคนก็สงสัยว่าใครมาหาเฮียแต่เช้าพอยกจังหวะ2ยกขึ้นมาปรากฏว่าเป็นหญิงแก่ภาพเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเลยแต่เพียงแต่ว่าเธอไม่มีหัวเท่านั้นเองลูกน้องเฮียบอกว่าไม่เคยเห็นผีในระยะ
ประชิดติดตัวอะไรขนาดนี้แทบจะหายใจลดต้นคอกันเลยทีนี้เรื่องใหญ่ดีครับไม่มีใครอยู่บ้านเฮียแล้วหนีกลับกันไปหมดเหลืออยู่เพียง2 คนเท่านั้นเมื่อเช้าเจ็บไป1รถพังไป2ผมเห็นสีหน้าเฮียแล้วสงสารนะแกดูเศร้าแกดูเป็นทุกข์มากผมก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือเฮียแกผมบอกไปว่าพาผมไปบ้านหน่อยได้ไหมเผื่อผมจะช่วยอะไรได้ขอผมไปดูสถานที่ก่อนนะเฮียแกมองหน้าผมเหมือนแกจะร้องไห้อ่ะจากนั้นแกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาลูกน้องเลยคนสุดท้ายแล้วปิดบ้านแล้วก็มาเฝ้าร้านแทนแกเฮียพาผมมาถึงบ้านประมาณ5 โมงกว่าแล้วที่บ้านไม่มีใครอยู่เพราะว่าเฮียให้เมียกับลูกไปอยู่บ้านแม่แกก่อนพอมาถึงเฮียแกก็จัดเลยสั่งร้านค้าที่อยู่ข้างบ้านเอาน้ำเก๊กฮวยมานั่งกินย้อมใจกันหน่อยเจ้าของร้านก็ดีนะครับมาเสร็จปุ๊บก็มานั่งเล่าเรื่องงูตัวใหญ่ให้ผมได้ฟังอีกรอบหนึ่งก่อนที่ผมจะขอตัวเดินเข้าไปดูตรงจุดที่พบงูและในขณะที่ผมอยู่ในจุดตรงนั้นผมมีความรู้สึกถึงความเย็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาอยู่ดีๆขนมันลุกสู้ขึ้นมาทั้งตัวเลยเริ่มปวดหัวนิดๆปวดที่ขมับนิดๆทั้ง2 ข้างและแล้วภาพต่างๆมันพุ่งเข้ามาในหัวผมจนมากมายจนผมไม่สามารถจะจับใจความของภาพได้เลยแต่พอผมนั่งสักพักหนึ่งแล้วก็มาเรียบเรียงเท่าที่ผมจะจำได้ผมก็พอที่จะสรุปเรื่องราวได้ดังนี้ตรงคลองที่อยู่ก่อนถึงบ้านเฮียเมื่อก่อนมันเป็นคลองที่ใหญ่กว่านี้ไม่ใช่คูคลองที่เล็กๆมีสะพานเป็นอันเล็กๆข้ามแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นคลองที่ผมตามภาพมันกว้างกว่านี้มีคูน้ำเล็กๆแยกออกไปเหมือนกับว่ามันวิ่งเข้าไปในสวนเป็นคูเข้าไปในสวนแต่ผมไม่รู้ว่าสวนอะไรแต่ที่ผมเห็นชัดเจนคือจะเป็นบ้านเรือนไทยสมัยโบราณก็เป็นเหมือนกับบ้านชาวบ้านธรรมดาแต่จุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่าผมเห็นเด็กผู้หญิง2 คนนั่งอยู่ตรงท่าน้ำหน้าบ้านจากภาพนั้นมันเปลี่ยนเป็นเห็นผู้หญิงอันเนี้ยโตแล้วเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแต่ทีเนี้ยผมเห็นเธอนั่งอยู่คนเดียวนั่งอยู่ตรงท่าน้ำไม่รู้เธอเหม่อมองอะไรจากภาพนั้นจากเด็กวัยรุ่นก็กลายเป็นคุณยายคนนั้นที่ผมได้เห็นในภาพที่เดินตามเฮียมานั่นแหละครับแกยังนั่งอยู่ที่เดิมและแกก็ยังมองอยู่ตรงจุดเดิมสายตายังคงเหม่อลอยจ้องมองเหมือนกับว่ารอคอยอะไรหรือคอยใครก็ไม่รู้ผมสะดุ้งสุดตัวเพราะว่าเฮียเขาเอามือมาจับที่แขนผมคือที่จับไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าเห็นผมนิ่งอยู่อย่างนั้นไปนานแกบอกว่านานนะยืนอยู่ตรงนี้เห็นผมนิ่งเหม่อลอยอย่างเงี้ยนานเฮียนึกว่าผมเป็นอะไรแกก็เลยเข้ามาดูตอนที่เดินกลับลงมาตามทางเดินที่บ้านเฮียนะครับผมได้สัมผัสถึงความเย็นอีกแล้วแต่ความเย็นอันเนี้ยมันมีมวลที่แน่นมันไม่ได้เป็นความเย็นแบบที่ว่าเสียวถึงกระดูกสันหลังนะครับแต่มันเป็นความเย็นที่แบบว่ามันเหมือนมีมวลสารอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงนั้นที่เวลาเราเดินผ่านแล้วรู้สึกเป็นไอเย็นอยู่ตรงนั้นผมก็เลยตั้งสมาธิตั้งจิตแล้วบอกไปว่าถ้าต้องการให้ช่วยอะไรหรือต้องการสิ่งใดที่จะทำให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันก็ขอให้บอกเพื่อจะได้ไม่ต้องมีกรรมผูกพันติดกันไปในชาติภพหน้าจากนั้นผมก็ลงมาข้างล่างนะครับมานั่งคุยมานั่งปลอบใจเฮียชัยอยู่พักใหญ่ๆนะครับก่อนที่จะขอตัวกลับบ้านแล้วผมก็ได้คำตอบในคืนนั้นเลยครับผมฝันเห็นยายแก่คนนั้นแต่แกมาหาผมด้วยสภาพที่นุ่งจูบกระเบนสีขาวเสื้อทรงกระบอกสีขาวมีตะกร้าหวายใส่เช่นหมากวางอยู่ข้างๆซึ่งยายแก่คนนั้นนะครับนั่งอยู่ติดกับมันเลยในฝันผมรู้ตัวนะครับว่าแกเป็นใครผมลงไปนั่งที่พื้นใกล้ๆเพื่อคุยกับแกก่อนที่ผมจะพูดอะไรแกชิงพูดก่อนเลยว่าหนูต้องบวชให้ยายนะลูกบวชตั้ง7 วันก็ยังดีนะพ่อคุณช่วยยายด้วยนะลูกแล้วยายก็ยื่นมือครับมาแตะที่ผมสะดุ้งตื่นทันทีเลย
ผมจำได้เลยครับว่ามันตี 4แล้วนอนต่อไม่ได้ละลุกขึ้นเปิดไฟนั่งตาค้างรอให้ใจมันถึง8 โมง 9 โมงสักทีสักประมาณ8 โมงกว่าผมโทรหาเฮียชัยแล้วเล่าเรื่องราวที่ผมฝันเห็นเมื่อคืนให้เฮียฟังซึ่งเฮียก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ตอบรับอะไรซึ่งหลังจากนี้ผมไม่ได้ไปที่ร้านเพราะว่าผมต้องไปทริปถ่ายรูปประมาณสัก 3-4 วันนะครับซึ่งในวันที่4นะครับเป็นวันสุดท้ายที่เราแวะผมจำได้แล้วว่าเราแวะจุดถ่ายรูปเป็นที่สุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นรถกลับบ้านอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นหน้าจอขึ้นเบอร์เป็นเฮียชัยผมก็กดรับตามปกตินะครับถ้าถามว่าเป็นไงบ้างเฮียเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮียบอกว่าถ้าจะบวชน่ะมันต้องทำยังไงบ้างแต่ที่ผิดสังเกตคือว่าน้ำเสียงของแกน่ะดูลนลานดูแบบเครียดยังไงก็ไม่รู้ผมก็เลยถามเฮียไปว่ามีอะไรหรือเปล่าเฮียแกก็บอกว่าสารภาพผมมาเลยว่าตอนแรกแกไม่เชื่อนะแกไม่เชื่อเลยในสิ่งที่ผมบอกแกไปแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกเมื่อคืนนี้เองคือหลังจากที่ผมได้บอกแกไปแล้วเนี่ยในความฝันนะครับผมว่ายายคนนั้นต้องการอะไรทุกอย่างในบ้านก็ดูเงียบสงบนะครับเป็นไม่ได้สัก 2-3 วันแกก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วแต่เมื่อคืนนี้เองแกบอกว่าแกลงมาจากชั้นบนนะครับลงมาปรากฏว่าของที่อยู่ชั้น1กับชั้น2เนี่ยถูกรื้อค้นกระจุยกระจายหมดเลยรื้อค้นกระจุยกระจายหมดเลยใจแรกคิดเลยนะครับว่าต้องโดนขโมยต้องมีอะไรหายแน่ๆแกก็รีบวิ่งขึ้นไปนะครับไปดูกล้องวงจรปิดที่บ้านแกมีกล้องวงจรปิดเพราะว่าแกมีของเยอะแต่ภาพที่ได้เห็นในกล้องวงจรปิดนั่นนะครับทำให้แกถึงกับพูดง่ายปัสสาวะเล็ดนะครับคือภาพที่เห็นในนั้นมันเป็นภาพของหญิงแก่เสื้อคอกระเช้านุ่งโจงกระเบนเดินอยู่ในบ้านและทำการลื้อดึงข้าวดึงของออกหมดเลยลื้อทุกอย่างหยิบหวาดฟาดทุกอย่างเละเทะหมดเลยตามที่แกเห็นนั่นแหละแต่ช็อตเด็ดมันอยู่ตรงที่ว่าคุณยายถอดหัวแล้วเคลื่องใส่กล้องวงจรปิดซึ่งพอแกลงไปดูที่กล้องวงจรปิดปรากฏว่าตัวกล้องเบี้ยวหลุดไปเลยเกือบจะหลุดเอาง่ายๆไม่ได้หลุดหรอกครับเกือบจะหลุดทำให้แกตกใจช็อกไม่รู้จะหาทางออกทางไหนก็เลยโทรมาหาผมแกบอกว่าขณะที่คุยกับผมมือแกยังสั่นอยู่เลยข้าวของยังไม่ได้เก็บเลยพอเห็นปุ๊บโทรหาผมปั๊บผมก็เลยแนะนำให้แกไปที่วัดแถวบ้านก็ได้หรือวัดไหนก็ได้ที่แกสะดวกแล้วทางวัดจะเป็นคนแนะนำและช่วยเหลือแกเองแล้ววันรุ่งขึ้นเมื่อผมกลับจากทริปผมก็ไปหาแกที่ร้านเพื่อไปดูว่าแกได้จัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างแกก็บอกว่าแกไปที่วัดใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับแล้วก็ไปบอกพระที่วัดนะครับว่าต้องการจะบวชลูกชายสัก7 วันซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าวันที่เฮียแกไปคุยกับที่วัดพอดีว่าพระที่จะอุปชาให้ถามเฮียชัยว่าฝากบวชด้วยได้ไหมมีคนอยากจะบวชเฮียชัยตอบตกลงในทันทีสรุปว่าวันนั้นได้บวชพระถึง3 รูปเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเฮียเลยวันที่บวชพระนะครับผมก็ไปด้วยนะครับหลังจากที่ส่งนาคเข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้วผมก็ยืนรออยู่ที่หน้าโบสถ์ในขณะที่นาคกำลังทำพิธีอุปสมบทอยู่และอยู่ดีๆภาพนี้ก็วิ่งเข้ามาทันทีเป็นภาพยายคนเดิมนะครับแต่วันนี้เธอมาด้วยสีหน้าที่อิ่มปิติบุญใส่ชุดสีขาวเหมือนเดิมนั่งลงกับพื้นพนมมืออยู่ตรงทางเข้าโบสถ์ท่าทางแกมีความสุขมากผมคิดว่าหลังจากนี้แล้วครอบครัวเฮียชัยคงจะสงบสุขสักทีและนั่นก็เป็นอีกเรื่องราวนะครับจากออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ